ที่ครับเครื่องบินส้นตึกบ่แมนฮะอันนั้นพี่น้องคอยพี่โอ้หน้าเดียวกันเลยเว้ยป้าดเจ้าป้าดขึ้นมาเข้มแต่เฮ้ยเข้มตัวคันท่าหลายกว่านี้ยังจะเข้มคักกว่านี้ถ้าหน้าแบบนี้บ่คือลิงคือเก่าแล้วคืออันไหนล่ะคือชะนีอากินสิ้นออกมาหยังก่อคอยออกมาฝากอัลบั้มคือกันอัลบั้มใดเนาะคอยก็มีอัลบั้มแม่ใหญ่นกน้อยกำลังจะอัดให้คอยโอ้เจ้าคือโชคดีก็คอยแท้จังมาคอยดวงดียุคสมคอยอยู่มาโดนอยู่เพิ่นจะอัดชุดใดให้หัวอกตลกเท่าหัวอกตลกเท่ามันร้องมาจังไหนแต่งเองร้องเองปานนั้นก็สามารถพิเศษโอ้ยอยากฟังนี่ห้อยฟังจักหน่อยอัดเดตะกอนอัลบั้มนั่นเดอันไหนอัลบั้มตะกี้เดอันนั้นแห่งวันเม่นหีนี่ไปอยู่ชายแดนเอาวะอัลบั้มนั่นน่ะย่าแต่ปลูกมาโอ้ยเอาอัลบั้มใหม่นี่ล่ะหัวอกตลกเท่าว่างแล้วน้ำตาคอยตกหัวอกห่วยร้องซ้ำนี่ก็สิได้เงินติสิได้ตัวเนี่ยโอ้ท่องสุกเงินนี่ท่องสุกท่องสุกไอ้ฟังเพลงเด้อล่ะเด้อเงิน10มาใส่บาทนี่ฮะมีเงิน10เฮียมาพร้อมเนี่ยมันแฝงมานำเป็น3กินง่ายเนาะเอาลองดูน้ำตาคอยตกพอโดนหักอกอย่างจังเขาก็ฮกจนรกพังผู้สาวเขาสั่งว่าคอยมันเท่าคนสมนำนาเว้าพื้นนินทาบ่ซาบ่เศร้าคอยบ่อยู่สมเท่าแถมยังเอิ่นเฮาว่าเท่าหัวงูนี่แล้วตอนหนึ่งป้าจบไม่ดีเลยว่ะป้าขอแต่งอะไรดีเพราะมันเล่นตลกอย่างเดียวแต่งเพลงก็เป็นแต่งเพลงก็เป็นร้องเพลงก็เป็นเล่นกลก็เป็นบ้านนี่เอาเล่นกลก็เป็นก็สิเป็นหลายอย่างแต่เฮ้ยเป็นหลายอย่างมืออื่นมันสิเป็นโรคกะลีว่าบาปแล้วจะเบาบาปแล้วจะเบาบาปโรคเอดเล่นกลเล่นก็ไผ่เนี่ยเล่นกับลูกชายตัวครับปักสถิตอีจื้นน่ะปักสถิตใช่ปักสถิตเจ้าน้อยกามานั่นมันจะมาเล่นกลโอ้หยุดล้างยังล้างสังกะสีครับหมอมันยังอยู่ในหันห้วยงูตัวงูตามแล้วก็มาด่าเล่นกลต้องมีงูมาปล่อยโชว์ใช่ซะแล้วครับมีงูมาปล่อยโชว์มื้อนี้สิมาเล่นกลสู้เบิ่งพี่น้องตั้งใจเบิ่งให้มันดีบ่แม่นซุ่มนี่ติอยู่ในงานกาชาดซั่นน่ะซุ่มนี่ล่ะเอาคือบ่ไปเล่นงานกาชาดพุ่นยังบ่ทันได้เปิดบ่ทันได้ฮอดเนาะยังบ่ทันได้ฮอดงานกาชาดจะเฝ้าเล่นธรรมดาเล่นกลเนี่ยมันต้องเล่นจังมึงเบิ่งล่ะมาอีกแล้วมาหยังบาดอยากเพิ่งเล่นกลอยากออกกล้องน้ำโอ้ยอยากเบิ่งเล่นกลน่าให้เบิ่งแน่เฮ้ยอย่าเข้าไปเปิดโอ้ยงูนั่งงูวะนั่นอย่าไปกวนของข้าเจ้าโอ้ยงูเอ้ยกัดอีปีคนนะแม่เท่าปนี่ไงปนี่มันเป็นอีปีอีหยังสั่นอีบึบป้าโธ่เล่นกลปะติครับผมเอาเล่นในบ้างเนี่ยพี่น้องตั้งใจเบิ้งให้ดีอันนี้ไม่หยังเนี่ยอันนี้ท่อพัสลอนครับอันนี้แนวเห็ดบังไฟครับเฮ็ดทอปลาปากกันได้คือกันมื้อนี้สิมาเล่นกลผมสิเล่นกลซุเบิ่งพี่น้องตั้งใจเบิ่งให้ดีผมสิเสกคาถาซะเนี่ยแล้วสิเล่นกลซุเบิ่งมือเปล่าพี่น้องตั้งใจเบิ่งให้ดีว่าอีหยังสิออกมาได้นี่โอมนะโมเจ้าสิจำคาถาซะนี่บ่ครับเพราะถ้าเจ้าว่าแล้วกล้วยหน่อยก็แล่นออกมาเด้อบ่อีหยังออกมาก็สร้างนั่งเบิ่งซะก่อนให้นั่งเด้อบ่นั่งเบิ่งอยู่หั่นนั่งก็ได้น่ะนั่งไกลๆกูเนี่ยโอมนะโมตัสสะสาธุต่อไปนี้จะเล่นกลสู่เบิ่งแล้วนะเพียงพี่น้องเบิ่งพี่น้องดูให้ดีนะครับมือเปล่าไม่มีอะไรล้วงเข้าไปเขาจะเล่นกลนะครับเล่นยังเนี่ยเล่นแล้วครับเล่นไปเล่นแล้วเล่นยังเล่นกลเล่นกลครับถ้ามันตันมันจะโจ๊กว่าเขาหรอกอยู่ทางไหนมื่นเล่นกลไอ้ก็เล่นเป็นเด้อมันคนละความหมายได้ยังเนี่ยเอาไม่ยังมายากลไม่ใช่มายากลโอ้ยคาสิโกนแน่นี่คนก็เล่นเป็นเด้อผู้ชายอุ้ยเล่นเลิกนี่ปักใจไม่ยังมึงคือจกเลิกแท้ไม่เพื่ออาชีพเนาะมันนักจกโดยเฉพาะจกอีปูขายเดียวเดี๋ยวเจียวบ้างหน่อยนี่เด้อครับเอาไว้ให้ละพี่น้องเบิ้งนะบ้าเดี๋ยวไม่ยังเนี่ยอะไรล่ะให้ไผ่ดอกไม้ให้ปล่อยไฟจ
จ้าเล่นเป็นอยู่ไหมเนาะ เล่นเป็น เสกดอกกุหลาบนี่เป็นเงินใบซ่าให้ข่อยเนี่ย เดี๋ยวมันก็เป็น อาละจังไงเอา มาเป็นไดอีหลี จัง นะ จะบ่ได้หลายตามรักธรรมดานี่สิเสกกระดาษให้เป็นนกพิราบบินไปสิก็ได้ ได้คือกันครับ กระดาษมันฉีกเชฟเป็นวานไปเป็นต้อเป็นแตน ได้คือกันจะเบิ่งแบบไหนล่ะก่อน เอาแบบ จะเอาแบบเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาพันเอาไฟจุด แล้วก็ว่าถ้าโดนดึงออกมาสิเป็นเงินใบ500ก็ได้ใบพันก็ได้ มันเดี๋ยวคุณเอาความมาเรียนดูสิ เอาแบบไหน เอายามาสูบมาล่ะพอสูบปั๊บขยี้ปั๊บสิเป็นเงินแบงค์ร้อย ครับเอาแบบนั้นก่อนก็ได้ไหม เอาเลยครับ ต่อไปนี่พี่น้องดูนะฮะผมจะ ไม่หยังอะเนี่ย ผม ไม่ ไม่ หยัง เล เลย ยพี่น้อง ไม่หัวอย่าง ไม่ยัง นั่น ตายแล้วแขนข้าก่อน โอ้ยเล่น โอ้ คัก ยออกก็ต้องวันนี้ เล่นคักเล่นได้เล่นจนฆ่าไหม ซอยแม่ข่อยเนี่ย เล่นแล้วบานนี่เล่นแล้ว บอก จนบ่อยู่สมเจ้าของเนาะ เอาไปเปิดเอาไปออกข้างในคุณน่ะ ไอ้ตัวอะไรหนูไม่นก อย่าไปพากกลเด้อกลมันแพง อย่าตาตัวแขนนั่นน่ะ บ้างนี่แตะต้องกับมันบ่ได้ได้บ้างนี่ต้องตัดแขนไป แขนจังได้ทางโลแท้ตัดบ้างตัว เอาแขนบ่ได้ซื้อจักบาท อ่ะออกแล้ว ไปแล้ว ย่านตัดแขนออกแล้วบัด เออ ว่าต้องกวนคนซื่อๆเล่นแนวไม่ได้เป็นหยังอยู่นี่ เล่นแบบลึกลับ ลึกลับ พี่น้องเบิ่งให้ดี มือเปล่ามือไม่มีอะไรเลยฮะ เอาตะเกาคือมีแหวน เขามีแล้วมันเอาไปจำดิ เว้ยเอาไปยังกระช่างเขาไปยังผมเจอมือเขาไปในแขนเสือนี่ออกมาสิมีผลไม้ชนิดหนึ่งออกมานำ มือเบาๆเนี่ย พี่น้องเคยเบิ่งในงานกาชาติมือนี่เบิ่ง เดี๋ยว นี่หยัง เอาออกมามีหมักไม้ออกมานำ ครับ ต้องเสียงหมักไม้ไว้ในเสือ เอ้าที่มันเสียงหยังเลยนี่ เบิ้งตรวจ ใครว่าเสียดอกใจจะว่าตัวพี่ตัวน้องนะ เอาหาเบิ่ง ต้องเสียไม่ยังเงินตัวเลยยังเงินตัวเลยนั่นเด้นั่นเงี้ย เนี่ย ว้ายเสียว่าสีดาสองหน่วยกับกล้วยหน่วยหนึง อ้าว เออ ปานนั่นน่ะ อีหยัง มานํกัน คือบ่ให้พอกินน้ เอาละ ำแป้งหาแต่แตกหยังกระดอกกระเดียแท้ เจ้าเป็นบ้าสันบ่อีพ่อ บ่เป็นบ้าจังได๋เขาว่าเสียงหยังไว้ให้ มันบ่แม่นบักสีดาแล้วก็บ่แม่นกล้วย บักสีดาบักสีดา มันต้องแรง ต้องแรง เพราะว่ามีกล้วยหอมอยู่เนี่ย บ่มีหรอก มันต้องแรงอีหยังขึ้นเหลวเลยวันนั้น ผมไม่ใช่หน่วยใหญ่ตัวกล้วย เขาใครว่าแม่นกล้วย ไม่หยัง แม่นยกกล้วยมันกล้วยหอมหน่อยโอ้ เอาพี่น้องเบิ่งครับ มือเปล่า มือเปล่าๆเอา ๆ จับไปนะ สิพดเข้าไป ครับ ยืดออกมาสิมีผลไม้ พี่น้อง เบิ่ง ตั้ง ดี ใจดูนะฮะ อืม โอมนะโมสาธุสาธุจงมีผลไม้ออกมานะลูกนะ บอกง่ายๆเลยนะ อมเพียง พี่น้องดูให้ดีนะครับ ตั้ง มือ ใจ เปล่า นะ ๆออกมาจะมี นะค ผ รับ ล ท่าน ไม้ ผู้ชมดูให้ดีนะครับ อีกไม่นานประกอบก็ออกมา ผู้จับว่า กินง่ายพูดจะว่าตัวคนท้อกินง่ายพูด พ่อ ฮะ เจ้ารถคันใหญ่มากบ่เขาขนของกลับเถอะปะมันเล่นบ่ได้ดอกแบบนี้คนสิหูจักก่อนนั่น เล่นแบบแปลกๆกว่านี้อีก เฮ้ย เอา เว้ยจะไปทอดแท้มัน ไม่ต้องเบิ่งประกอบดอกพี่น้อง เอา ประกอบกันอาชีพหนักยังอ่ะ เบิ่งผลไม้ชนิดหนึงอีก มากันได้ ป บ้า ระ ง กอบ มักฟ้านี่ล่ะตั้งว่า เอ้ยเก็บเอ้ยเก็บเอ้ยเก็บ มีการเยอะอยู่ เล่นแบบไม่ก็ได้ มาเนี่ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่หยังเดี๋ยวนี้ โอ้ยก็เอามาใกล้แท้ เอา ห้ามันออกมาหันใช่ไหมงูตัวอยู่ในหันน่ะ เว้ยมันบอกไงดอกพ่อไปเปิด โอ้ตั้งเป็น เอาพี่ นั่น โอ้ยหนัก เดี๋ เด้ ยว อันนี้อันนี้ หลายตัว เอ เด้อ อ ตัวห้าแต่แตกยังไงนี่ เออ มาเปิดแม่มันเอาเว้ยตัวหน้าตัวหลัง โอ้ยเจ้าของสิมาเล่นได้แท้ยังย่านล่างเจ้าของอยู่ ก็โงูเนาะ โอ้ยมันสิมีอีหยังอย่างนี้ย่านอีหยังก็ดอกข่อยยังบ่ย่านว่า เดี๋ยวอันนั้นอีหยังดอกโอ้ย ไม่งั้นล่ะคือกล่องพวกนี้คือหนังกล้วยแท้ ผ้าห่ม ผมเอามาเป็นผ้ากายสิทธิ์ ผ้ากายสิทธิ์ เนี่ย บ่เข้าใจพาก็จะสิจังได๋ เอาผมสิเสกไพ่ดำเขาสู้ล่างผู้ที่ได้ผ่าพื้นเนี่ย กูเลยที่อยู่นี่ พ่อผมเราเคยเล่นน้ำกันอยู่นี่ พอห่มไปเนี่ย ฮ่าพระผมเล่า อ๋ออาเสกอาเสกคาถาเขาแล้วก็มีร่างมาสิงอยู่นั่นนี่ถามมีหยังตอบได้บ่ นั่นล่ะ ผู้บ่เห็นบ่ หูเบิด โอ้ยอยากเบิ่ง มา เอาเล่นเลย ก่อนจะเล่นขอดนตรีหน่อย ดนตรีมาจากไสล่ะ แต่แปะแต่ปอแต่แต่ปะปะแต่ต่อแต่แปะ เอาเด้อ โอ้ยว่ามัน ว่า พา ขอดนตรีเนาะ ว่ามันพาดังแมวปวดมุ่นด้วยไอ้หยังอ่ะงาเฮเลน
แปะ ดูนะครับ ต่อไปจะเป็นการตัดผมนะครับ บักปอบนี่ก็จะว่าเอามาใส่จังไหนดอกมันก็คือตัดผมเขาก็ว่าตัดผมนั่นแหละ ได้ยินเขาว่ากันเลยลวงใจข้อเลยนะ ปกหัวปกเก้าได้ไหมล่ะ เทสดีๆแน่ ห่วย แปะต่อแปะ พอแค่ เอาละดนตรีน่ะ ดนตรีเขาบ่เฮ็ดให้ โอ้ว่ามันมนต์คือเท่าไหร่ ห่วยคือแตงโมไง โอ้โหม มันคือตัวต่อคือแกงเมื่อตัวต่อน่ะ เออ สูงไปนะก็ ว้ายก็หมอนี่ไหมเล่นหัวเจ้าด่ะพ่อ จะมันสุคักเนาะได้โอกาสละคักเนาะ ไปเล่นแน่งั้น ไป เล่น เอิ้น ได้ พวกทั้งในมาเล่นไปหลายๆเด้อ อย่าไปซ่า มานะให้ต้องคอยเล่นก็ได้หรอก กะหูอยู่ เอา ลูลาพาเปีย พี่ ก ปิดได้นานนะน่ะขอย่านสหรัฐยิ่งเคียงบินลงมานี่หน้าแห้งคืออยู่ เอาตั้งใจ เออ โอมนะโมตัสสะสาธุสาธุสาธุโอมมะระกึกกึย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 เพียโอมมะระกึกกึยมะระกึกกึยมะระกึกกึยเพียโอมเพียงเพียง โอ้ย โอ้อารมณ์ข้างกูโตคุณ เขาลงไป โอ้ยเขาแล้ว ไผ่ดำเอ้ย เอ้ย มาหรือยังลูก มาแล้ว ทำอะไรตอบได้ ตอบได้ โอ้ย เดี๋ยว อันใกล้ดำมันเข่าผู้ใดอยู่เนี่ย ไอ้บอกให้เจ้าถามข่อย มึงก็นั่นถามกูให้ ว่าดำกับว่าได้เขาสนิทด้วย มันว่างโดนหลายกูก็ถามมันว่า อาจจะเขากระจักสิต่อเพศหยัง เอาไหม ได้ยินเสียงถามว่าได้แล้วก่อนโอมสาธุสาธุสาธุต่อไปนี้จะเล่นกลนา โอ้ยว่าไกลๆหูกูก็ได้ดอก อย่ามันบอกเขานะ เอาเชื่อแล้วงานหูกูก็หนวกเท่านั้นแล้ว บ่เข้ากันแท้เนาะพ่อกับลูกนี่เนาะ เฮ็ดคือเข้าไปเล่นด้วยงานกาชาดไหม ไผ่ดำเอ้ยไผ่ดำเอ้ยมาหรือยังมาแล้ว ถามอะไรตอบได้ ได้ พายดำเอ้ยตามพ่อมาสิลูก พ่อแม่มึงที ไม่ยังบัด ไม่อย่างนั้น กูเป็นพ่อมึงเป็นลูกกู เราบ่เข้าใจได้เลยนี่ ว้าวเล่นก็ว่าเข้ากันนะ นั่น โอ้ย ว่าเขาเย่ว่าบัดตอบไปรถไปเองด้วยดิ ว่า เฮ้ย ลืมข้าวอ่ะ จังน้อยก็ได้เป็นลูกก็ดอกตายก็ชาติไม่นั่น มาโลดมีโอกาสเอาเลย พายดำเอ้ยมาหรือยัง มาแล้ว ถามอะไรตอบได้ ได้ พายดำเอ้ยนั่นอะไร หลอดไฟ ว้ายคือตอบถึกล่องเถื่อ คือแนวนอนเทวะ เฮ้ย เสียบ่ครับ อุ้ยเสีย พายดำเอ้ย อ่ะ จะถามอีกแล้วนะ ถามเลย มีกี่หลอด ไม่ได้นับดู เหมาโลดให้เนี่ย โอ้ยใครไปเห็นบ่เสือครับ อันนี้เจ้าบ่เข้าใจซื้อดอก ไม่ยัง พายดำมึงก็เข้ามา แม่น บ่ทันได้นับเลยบ่ฮู้จัก ได้ดำวินอยู่ติ ให้ผู้อื่นให้ผู้อื่นถาม เดี๋ยวให้คอยเป็นผู้ถามมันเนี่ย คันบ่เชื่อให้ผู้อื่นถาม คอยเบังถามมึง พายดำเอ้ย อ้าว มาหรือยังลูก มาแล้ว ถามอะไรตอบได้ ยังไงคือจังงัวเถอะเว้ย เออ งานแมวหน่อยสิกัดกัน เอ้ยวางสัน เสียงสด อันนี้ ๆพายดำเอ้ย เอ้ย มาหรือยัง เอ้ย หมด แล้วเอ้ยบดมาดิแม่บอกเอ้ย ก็สร้างเว้ยป้องยาป้องมื่นเอ้ยอยู่ ผู้ใดถีบกู ไว้ทีบ บ่ได้ถีบหรอกเจ้าตกเอง หมายว่าเอ้ยกับว่าเอ้ย เบิ่งคักแล้วว่ามันถีบ ไม่เอา เครื่องบินมาจากสหรัฐ ลูกปืนอ่ะ เอาไปพายดำเอ้ย อ่ะ มาหรือยังลูก มาแล้ว ถามอะไรตอบได้ ได้ หญิงรู้จัก รู้จัก ชายรู้จัก รู้จัก พายดำเอ้ย เออ ตามพ่อมาสิลูก ตามแล้วพ่อ พายดำเอ้ย เออ ผู้หญิงคนนี้เขามีโชคไหมลูก มี เขาถูกหวยรวยเบอร์บ้างไหมลูก ถูก เขาจะถูกรางวัลที่ 1 หรือได้ท้าย3 ตัว รางวัลที่หนึ่ง ป้าร างวัลที่หนึ่งอุใจอ่ะอุใจอ่ะ ว่าแล้วคอนเสิร์ต M150 เนี่ยผู้เนี่ย คันถึงรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมจ้างเสียงอีสานกับเลี้ยงอีล้านเด้อ โอ้ย คอนเสิร์ต M150 มีแต่ไห้กับไห้ โอ้โหแน่นอน มานั่งเบิ่งเสียงอีสานโชคดีอีกตั้งหาก ถูกรางวัลที่ เอาทำอีก 1พายดำเอ้ย เออ ผู้หญิงคนนี้เขาจะมีโชคไหมลูก มี เขาจะถูกหวยรวยเบอร์บ้างไหมลูก ถูก เขาจะถูกรางวัลที่ 1 หรือได้ท้าย3 ตัว รางวัลที่หนึ่ง เขาจะถูกงวดวันที่ 1 หรืองวดวันที่ ชาติหน้า 16 ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย โอ้ให้โอ้มันเลยบัด โอ้ย ตากูแน่ อย่าเล่นมาพี่ ตากูน้ำ เฮ้ย เอ้ย ตากูแน่ เจ้าเนี่ย สู้นี้กูเห็นยัง เจ้าไปตอบเจ้าสารพัดจะอยู่น้
เอาสูแลนหาจะแตกอย่าง กูได้บอกเจ้าว่าชาติหน้า เอาไพ่ดำว่าเอง แม่นอีไพ่ดำผ้าวา โอ้ เชื่อป่ะครับ ว่าปีโชคปีศาจนามันกับว่างกันนะเนาะ บ่ว่าเชื่อเอาพื้นเล่น เอาให้เล่น นี่ให้บักเรียนบาทใหญ่ๆนี่เรียนบาท นั่นยัง มานี่มึ มั ง น อยาก ตี ตัด นาปานจราจรแท้ มึงอยากตัดมุกดิไรมานั่งบาทนี่ นั่นยัง สิผ้าเล่นไพ่ด เล่นยังไงคนบ่เคยเล่นนะน่ะ ำเคยบ่เคยก็เล่นเบิ่งพญาเสรีแล้วบ่เชื่อ เล่นแบบนั้นน่ะ มานั่งลงแล้วก็แล้วดอกสิเรียกวิญญาณไพ่ดำเขาล่างตูน่ะ คนบ่เคยเห็นเพื่อนเขามีแต่คนไปเขาเพื่อน มื้อนี้ให้เขามาเขาซะก่อน ให้เล่นอีหลีติ เล่นมานั่ง คันเล่นแล้วเก่งบอกใครไงล่ะถ้าบอกใครไงล่ะ จิเบิกเย่ไม่ยังก็จะเด่นที่บอกเด้อจะเป็นน้ำข่อยบ่พ่อ จังหวะกูว่าจะดินละทุกเย็ดกูแต่ยัดกูแต่ โอ้ยเจ้าเฮ็ดท่อนนี่ก็ยังให้ไม่ง่ายหนามาเบิ่งเจ้า เดี๋ยวอันไม่ใช่หนาแค่บ้านไหนแหละ ใหญ่แล้วนั่นน่ะ ปอบกิตติมันก็จะเล่นนะ มาดัง นั่งเลยนั่งกันนั่งทับหำเจ้าของ ระวังแน่ ก็น่าจะห้ำออกซะก่อนได้ด้วย หำออกจังนี้บนแพหนูไหมโอ้ตัวแท้ โอ้ นั่งแล้วบ่ นั่งได้ตัวนี้คันยืนมันก็สิสูงกว่านี้ตัว โอ้ บอกมันฉิว พร้อม เอาคุ้มบัตรตั้งใจนะ โอ้ผมคือเหม็นเถอะวะ โอ้ยจะขายหน้าขายตา เงี้ยวเด็กหน่อยก็แค่เงี้ยวผู้เฒ่าผู้หายดี บ่ได้ซักไว้เนาะ เอาตั้งใจโอมนะโมตัสสะสาธุสาธุสาธุโอมมาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยเพียงโอมมาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยมาแล้วก็เกยเพียงโอมเพียงกึกกึยกึยกึกกึลึกกึกกึยกึยกึ่งกึกกึก เข้าแล้วบัด กำลังเขา เข้าล่างแล้ว ให้ได้ไหม เอาไปวะเนี่ย โอ้ยว่ามันเข่ามาแล้ว โอ้ ก็บ่เอาผ้าโป๊กหัว ห เนาะ น้าตาเฉย จำหมุนตัวกัน บ่เข้าใจอีหยังเนาะเล่นนี่เนาะ เอาหมุนซะกัน หมุน อย่าพาหมุนอย่าพาหมุน ไม่ อี ยัง ห อ่ะ ยังอีก หามันมาหมุนนะ อะไรอ่ะ มันก็ดีไหม นั่งดีๆ ขา นะ ดเบิดของ เอาไหม ให้ได้ไหม มาหรือยัง เขาก็ได้ไปใช้ได้ล่ะมาหรือยังจังไดเขาก็อยู่นี่ได้ล่ะ โยนี่พายดำนั่นมาเขาล่างไปเขาถามนั่นน่ะ ให้ตอบไปรอด มาไหนตอบได้หรอเขาบอกว่าเนาะ เห็ดหยังเห็ดน้ำทำอะไรทำตามนะ โอเค เดี๋ยวเอาดอกไม้น้ำนองกันเดี๋ยวตุ่นน้อง ดอกไม้ก็ดอกไม้ มันใจมาก แต่น้องมันใจอยู่เด็กน้อยสายเดียวคนที่เพิ่นก็ได้อีหลาคือได้สายเดียว2สายแต่ ทำไม พายดำไหมมาหรือยัง มาแล้ว ถามไม่ได้ตอบได้ เดี๋ยวจะเพิ่ม ไม่ฮะ ยัง เมนตัวเจ้าของ ว่าแล้วกินนี่กินตดคัก โอ้ยตัวทรยศเขาหอดหลังเจ้าของ บุเรียกฉันวันนาที่ตดเลยเนาะ มาเนาะหิวมันโมเมนต์คือตัวผู้เฒ่าดอกดีเราได้ดมตัวปล่อยไฟนั่นหิว มันหอมคือดอกกระเจียวลืมทุ่งใครตัว มันก็จีหอมนะพายดำไม่มาเนี่ย กินมันยังบ่ทันได้ไปใส่อยู่ บ้านสากซ่า พายดำไหมมาหรือยัง มาแล้ว จะโตเองนะ มาตัวดอก พายดำไหม จะขี้เอา เฮ้ย พายด ตามพ่อมาจิลูก ตามพ่อไปเหรอ มาตามมา ตามแล้ว ถามอะไรรู้จัก รู้จัก พายดำไหมตามมาเรื่อย ตามแล้ว ๆพายดำไหมข้าจะต้องไปเอามันยางไม่เห็นยางระบาดเนี่ย ก็ตามพ่อมาชิลูกก็ยางเริ่มตัวมา มันเราบ่เข้าใจอีหยังเลยได้ดูดิพ่อ อีจังไรขนาด นั่งอยู่ซื่อๆบ่ต้องยางนำ ตัวจีก็บอกว่าต้องมาเอาไม่ก็ ต ได้ อบคำถามหันแล้วก็แล้วที่เดินเนี่ย เอาไม่ โอ้ย ใช่ไหมเนาะ เอาเลยถามเลย พายดำไหมอย่ายางนำคนนะ เธอไปยางดอก ถามอะไรรู้จัก รู้จัก ผู้ชายที่นั่ง3 คนอยู่ตรงเนี้ยเรียงกันเนี่ยเขาใส่เสื้อสีอะไรดิ เสื้อสีแดง ว้าโธ่
เยี่ยมจริง เอาแม่นี่ เยี่ยมจริงๆ10 ปีเต็มๆที่ร่ำเรียนมา ๆพายดำเอ๋ยจะถามอีกแล้วนะ ถามเลยพ่อ ชายคนนี้เขานั่งอยู่ตรงเนี้ยเขาใส่เสื้อสีอะไรน่ะ เสื้อสีขาว ถึกอีกแล้วครับ ถึงอีกแล้ว ปาดสองสีถึกบด โอ้โทษมาแนวนั้นมานี่ใครถาม พ่อสิถามบ่ เอา ถามเบิ้ง พายดำเอ้ย เออ มาหรือยังลูก นาวแล้ว พายดำเอ้ย เออ ถามอะไรตอบได้ ตอบได้ หญิงรู้จัก รู้จัก ชายรู้จัก รู้จัก พายดำเอ้ย เออ ตามพ่อมาสิลูก ตามแล้ว ผู้ชายคนนี้เขาใส่เสื้อแขนสั้นหรือแขนยาว เสื้อแขนสั้น ไม่ ถูกอีกแล้ว ถูกอีกแล้ว จ่ายเป็นเงิน เอา ฮะ ได้เงินบ่ ประ ค ทั รั บบ ใจเหลือเกิน ผมเป็นผู้เอิ้นพายดำมากครับ เฮ้ยผู้ตอบจังได้ตัว เอา คอยตอบแต่ก่อนคือบ้านไหน เอ้ย แล้ว ตอบผู้ถือ ไม่ได้นับดูว่านี่ เอามา บ่ได้ ได้ยังไงอ่ะ เงิน ฮะ เงิน100ปุ่น ตอบซื้อเลยเงินเหรอ เออ โอ้ยตอบแม่งก็ขึ้นเหรอวะ พายดำเอ้ย เออ ถามอะไรตอบได้ ตอบได้ พายดำเอ้ย เออ ตามพ่อมาสิลูก เอาแล้ว ผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรลูก เขาเป็นกระเทย ประทับใจมากๆเลย ยังไม่ได้ จ่ายอีกจ่ายเงินอีก เอามาเลยเอามาเลย จ่ายอีกแล้ว มัน เอา เอาเล่นคือบ่ มา ได้ เล แล้ ยว เอามาเลย ให้ไปเลย500จ่าไป มา เลย เลย500 ชายดำเอ้ย เออ ตามพ่อมาสิลูก ตามแล้ว ผู้ชายคนนี้ก็ใส่เสื้อแขนยาวหรือแขนสั้น เสื้อแขนยาว เฮ้ยถูกอีกแล้วจ่ายเป็นเงิน โอ้ยที่ได้ดูแท้ เอามาเลยเอามาเลย พายดำเอ้ย โอ้ย เศร้า เอามาขึ้นหลายตัวเถอะ หลายแล้วจะได้บัตร เศร้าเลย ให้ผมเล่นนะ ได้3 เที่ยแล้ว บัดนี้ให้กูเล่นตานี่ให้กูมั่งลูกออก ค่อยๆเล่น ให้กูเล่น ก็ยังเล่นได้ก็เล่นโดนหัว ได้3 เที่ยบุญไว้600-700แล้ว บัตรนี้บ่ต้องนั่งตอบ เอาไหน นอนตอบ เอาเฮ็ดแบบไรบ้าง นั่งตอบมันอาจจะซ่องซอดผ้า โอ้โห นอนตอบให้เร็วขึ้นฟ้ารถ โอ้ยกันตอบถึงนอนตอบไปนี่ให้เท่าละ1,000 บาทเนี่ย จ่ายสดใช่ไหม บ่ต้องห่วงดอกบ่ต้องห่วงดอกมือนี่ท็อปไลน์มาเอง บ่ เออ สิเล่นแบบไหนล่ะ นอน นอน แบบอภินิหาร นอนตอบ เอาแบบพินิหารนะบัตร เออ นะ อภินิหารนะบัดเนี่ย อ่ะนอนลง คุณพา มันก็มี พา น้องเลิก เปลี่ยนหมดเอาบัดนี้ ตั้งใจนะพ่อนะ เอาเลยโอเซ่เลย เออเอามาคือแต่บัด กุ นี้ ศลาธรรมากุศลาธรรมาพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายัสมิงสมัยเอกามังวัจรังกุศลังกิตังปานังสันติตัง สวดเขาสวดไปให้แม่มึง กูว่าท่านได้ตายบักปอบ สวดให้แม่คอยละปากไปให้แม่เจ้าน เสียหายหมด อ่ะ เล่นซอยคักปันยัง นอนบัดเนี่ย พายดาบอย อ้าว ต่อไปนี้จะเล่นแบบปฏิหารย์นะ แบบไหนพ่อ จะปาดคอน่ะ ไม่ปาดไม่ได้หรอก โอ้ยเพื่อเงิน เหรอ จะให้ปาดไหม โอเซพ่อ เอาเฮ็ดหยังก็ ที่ปาดคอครับ ำฮะ ฮะเดี๋ยว ฮะ ปาดคออีหลี ปาด บ่ คอเอาหัวออกให้เบิ้งเลย หิวจับผมหิวไปเลยน่ะ ครับผม ปานนั้นบ่อยู่น่ะ ครับ ให้ทีละหมื่น อีนี่น่ะ โอ้ยปาดคออีหลีให้ทีละหมื่น ปาดอีหลีกับปาดเลยปาดเลยปาดเลย ปาดเล ตัวย ได้เท่าไหร่เบิ้งหนึงอัน ได้600-700 ฮะเทละหมื่นนะ ทีละหมื่นเลย พายดาบอย เดี๋ยวมันมีที่ดีกว่านี่ เอ้ากับมิดอีนี่แล้วเนาะพายจะมีเลนด้วยเหรอ ว่ามีแค่ โอ้ของไทยเลยเร่งเลย เว้ย จับเลยจับเลย พายดาบอย เด็กเลย พ่อจะเอาทีละหมื่น เท่าไหนก็บ่เอา เอาเลย พ่อปาด ก็บ่เอา เฮ้ยขา เอาเงินเขา บ่เอา หยุด เดี๋ยวตำรวจมาตำรวจมาตำรวจ หยุด ตำรวจ หยุด แม่มั่วตำรวจใส่หมวกกันน็อก หยุดจะเหยียดตีนที่ละครับ เจ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดเกินขอบเขตเนี่ย ก็ได้ขอบเขตแล้วครับ ผมสิปาดข้อเสียวเงิน ปาดข้อเขาบ่ยอมเรียนน้ำเจ้าโจยังสิปาดข้อเขาอีหลีด้ว ปาย ดแล้วครับ ผมเสียวเงินหมื่นแหม บ่ได้หรอก ใจ เดี๋ยวไป ไม่ยังนี่ กุญแจมือ เอามายัง ใส่มือ ใส่จังไหนผม ไป ก็ โร เค ง ย พั ใส่ กคุยกันอยู่โรงพัก ว้าผมก็เคยใส่ผมเคยใส่แต่นาฬิกา มันใส่บ่ยากหรอก ใส่จังไหนดูเนี่ย แต่ใส่ได้แขนนั่นเดี๋ยวนี่ใส่ให้เบิ่งมันสัวแท้ ใส่บ้างด้วยโอ้ก็ใส่แขน โอ้เนี่ยใส่แขนบ่เนี่ยโอ้ขางนี้ได้ให้นี่มันมี2 อันใส่2 ข้างอ่ะถือไว้ที่ใส่ให้ เอา จับเอาโอ้ เออนี่ล่ะมันใส่บ่ยากจังเม็ด มันหลับพอดีอีหลีเนาะ พอดี วันนี้เขาพากันไปใส่ ไปโรงพัก ปะสิพาไป เอ้ามันขอเทียบเจ้าสิ แม่นจูงกันมา